ฝนฟ้าฝนตกอ่ะเอาตังค์ให้หน่อยเอาอะไรก่อนนะคะอย่าใจกลับบ้านก่อนเจ้าสวยกระดอนแบบนี้หลังใครเนี่ยทำไมเจ้าสวยจังเลยมันถามโมไปเดี๋ยวเดี๋ยวถามโมไปคน6 โมงแต่ยังว่าค่ำไปง้อนเรื่องหนังตัวติดตัวแต่ออกมาแต่ไม่เรียนนะจ๊ะไม่เรียนถึงสาวใจนะคุณผู้หญิงไม่ได้เรียนเรายิ่งสนิท
หันมาบ้านกูบ่เคยถามดิ คุยหิวเปล่าต้องมาแล้ว กลับแล้ววะค่ะ สวยมากกูแล้วโบยังเบิ่งแต่ยี่ปี